อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรามันอยู่กันกับสิงห์ปาร์คนะครับวันนี้มีโครงการครับถ้าเกิดทุกคนเห็นเสื้อผมนะครับมันเขียนว่าปลูกป่าด้วยปลายนิ้วครับมันเป็นโครงการที่เขาจะมาปลูกป่าเพื่อช่วยลดคาร์บอนในอากาศนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมว่ามันคืออะไรแต่เอาว่าตอนเนี้ยที่เนี่ยมันแทบไม่มีเสาไฟฟ้าเลยเว้ยถ้าเสาไฟฟ้าก็จะอยู่ในโซนเมืองนะแต่ว่าตัวนี้ในที่แห่งเนี้ยเขามีพื้นที่อยู่ 8,000 ไร่เว้ย ก็เลยแบบมันเป็นที่ที่แบบบินโดรนสนุกมากอ่ะมีแบบมีสิ่งมีชีวิตเต็มไปหมดเลยในนี้ เป็นแหล่งอารยธรรม นี่คือบ้านของพวกมันอีกทีนึงผมอยากจะใช้ต้นไม้ต้นนี้เป็นตัวอย่างในการคุยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ครับ ในเมืองไทยเนี่ยสภาวะอากาศมันไม่เหมือนเดิมละหน้าหนาวหน้าร้อนมันเริ่มไม่ได้มาเวลาเดิมละในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่า climate change ก็คือสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราจะแก้ไขสิ่งนี้ยังไงมันก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนมากมายนะครับรวมถึงบิลเกตเขาก็เคยออกแคมเปญ Carbon Capture มาที่เขาจะให้เงินรางวัลกับคนไหนก็ได้ที่คิดเทคโนโลยีที่สามารถช่วยโลกใบนี้ไว้ได้เขาเรียกว่า Carbon Capture Technology เพียงแต่ว่ามันแพงมากณปัจจุบันเครื่องนี้มันแพงมากเมื่อเทียบกับอะไรก็เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ไม่ต้องใช้เงินไงอ๋อ นี่คือเทคโนโลยีที่มีอยู่มาตั้งนานแล้วนะครับ ใช่ต้นไม้เนี่ยมันดูดอากาศที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาใช่ปะแล้วมันก็หายใจออกเป็นออกซิเจนเคยได้ยินไหมอันเนี้ยเคยได้ยินอันนี้เด็กทุกคนน่าจะเคยเรียน CO2 เข้ามาแล้วไอ้ตัว C ตัวคาร์บอนมันหายไปไหนนี่ไงสิ่งนี้คือคาร์บอนทั้งก้อนคาร์บอนวู้คาร์บอนนั่นเลยเป็นทางออกที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนรวมถึงผมเองก็คิดว่าเป็นทางออกของโลกใบนี้นะคือการที่เรามาปลูกต้นไม้เพื่อช่วยดึงคาร์บอนจากอากาศมาเก็บไว้ในต้นไม้แล้วคาร์บอนมันทำให้โลกร้อนยังไงคาร์บอนไดออกไซด์เขานับเป็นหนึ่งในกรีนเฮาส์แก๊สเรือนกระจกแต่ทุกกรีนเฮาส์แก๊สเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ทำให้โลกร้อนต่างกันแต่ว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊ส CO2 เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือว่ามันเป็นเหมือนผ้าห่มของโลกใบนี้มันกันไม่ให้ความร้อนออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า CO2 เนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายนะเว้ย CO2 มันควรจะมีอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็คือสมมุติว่าคุณนอนหลับคุณมีผ้าห่ม1ผืนเฮ้ยมันสบายนะมันไม่หนาวแต่ถ้าคุณเริ่มมี2ผืนเริ่มอุ่นละถ้าคุณมี3ผืนเฮ้ยมันเริ่มร้อนแล้วเฮ้ยแม่ง10ผืนนอนไม่ได้แล้วนะเว้ยคาร์บอนไดออกไซด์เปรียบเทียบเหมือนผ้าห่มเราควรมีแต่เรามีนิดเดียวพอณปัจจุบันเนี้ยคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศมันเยอะไปมันเลยทำให้แบบโลกเนี่ยมันอุณหภูมิมันร้อนเกินปลาในน้ำสมมติมันเคยอยู่ที่10 องศานะแล้วคุณเปลี่ยนเป็น15 องศามันอาจจะตายเลยนะเว้ยร้อนเกินต้นไม้ก็อาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าเราทุกคนจะช่วยกันเพื่อลดคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศวิธีการแก้คือการปลูกต้นไม้ใช่ไหมแล้วเรากำลังจะไปปลูกป่าที่โครงการนี้กันปลูกป่าด้วยปลายนิ้วคอนเซ็ปต์มันคืออะไรล่ะครับคือเขาจะสื่อว่าไม่จำเป็นที่คุณต้องปลูกต้นไม้ก็ได้ถึงจะช่วยลดคาร์บอนได้แค่คุณลดการใช้อะไรบางอย่างที่สิ้นเปลืองการใช้พลังงานสิ้นเปลืองการใช้วัสดุสิ้นเปลืองแค่คุณลดสิ่งเหล่านี้ได้ก็เป็นการตัดวงจรการผลิตของเหล่านี้มันก็แปลว่าคุณได้ลดการสร้างคาร์บอนที่มันจะเกิดขึ้นมาแล้วไงอย่างเอื้อมือไปปิดสวิตช์ไฟแค่นั้นแหละใช่อันนี้ง่ายสุดเลยเอื้อมือปิดสวิตช์ไฟปึ้งไม่ใช่ละคาร์บอนไฟฟ้าที่เราได้มาเนี่ยก็อาจจะมาจากโรงงานถ่านหินใช่ที่เราเปิดไฟทิ้งไว้ก็คือการสร้างคาร์บอนอย่างหนึ่งใช่เลยพอพูดถึงการลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ปุ๊บทุกครั้งที่เราผลิตอะไรก็แล้วแต่มันเป็นการสร้างคาร์บอนโดยปริยายอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเป็นโรงงานผลิตอะไรสักอย่างเยอะๆแล้วคุณไม่สร้างคาร์บอนเลยมันยากมากทางสิงห์เขาตั้งเป้าว่าภายในปี 2030 เนี่ยบริษัทเขาจะกลายเป็นบริษัทที่เป็นคาร์บอนนิวทรัลถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือความเป็นกลางทางคาร์บอนถ้าสมมติว่าคุณเป็นองค์กรหนึ่ง
แล้วคุณผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา100 ตันเนี่ยคุณก็มีความจำเป็นที่จะต้องดึงคาร์บอน100 ตันในอากาศนั้นน่ะกลับเข้ามาอันเนี้ยจะนับว่าคุณเป็นองค์กรที่เป็นคาร์บอนนิวทรัลิตี้เขาผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเท่าไหร่เข้าสู่สภาวะอากาศเขาก็จะปลูกต้นไม้เท่านั้นเลยเพื่อดึงคาร์บอนกลับมาสู่ป่าวันนี้ก็เลยจะเป็นวันแรกนะครับที่โครงการนี้จะเกิดขึ้นตอนนี้คือต้องเริ่มปลูกป่าแล้วเนี่ยอยู่โซนนี้นะเห็นไหม This is หลุม and this is ต้นไม้ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นต้นอะไรมันจะมีอยู่5ต้นไม้ด้วยกันนะครับพายุงประดู่เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้มี5ต้นที่เราจะมาปลูกกันในพื้นที่แห่งนี้ปกติแล้วถ้าเกิดคนที่เขาขี้เขาจะเอามีดมาตัดถุงเลยใช่ไหมมันไม่เวิร์กพลาสติกมันกว่าจะย่อยสลายได้วิธีการก็คือเราก็จะเอามือเนี่ยกดข้างๆกดลากมันพอเรากดลากมันปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ดินมันคอมเพรสนิดนึงเราสามารถดึงถุงออกได้โดยง่ายดายโชะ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 นะเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยด้วยความที่ตรงนี้เป็นรากใช่ไหมเราก็ต้องทำให้รากมันลงไปได้ลึกที่สุดเพราะว่าเวลาเราปลูกป่ามันจะไม่ได้มีคนมาคอยรดน้ำต้นไม้ตลอดเวลาเราก็เลยต้องให้รากมันมีสิทธิ์ที่มันจะได้น้ำมากที่สุดโอ้ดูข้างหลังด้วยโอ้เฮ้ยพี่มาช่วยผมขุดดีกว่าโอ้โหกูอย่างช้าเลยเวลาเราปลูกต้นไม้นะข้างล่างมันยิ่งชื้นยิ่งคุณวางรากไว้ลึกเท่าไหร่ต้นไม้มันยิ่งกินน้ำเองได้เท่านั้นเราก็เลยต้องทำให้ลึกที่สุดเลยที่เราจะทำได้ก่อนที่มือเราจะลงไปไม่ไหวละฮึบมิดชัวไม่มีวันตายอย่างงี้พอเวลาเราใส่ดินเสร็จปุ๊บต้องกดนิดนึงให้มันมีน้ำหนักไม่งั้นเดี๋ยวพอเวลาสัตว์อะไรมาวิ่งชนแล้วมันหลุดเอาป้ายบล็อกกิรติมาดิแปะมีเหรอไม่มีแซวหลังจากที่ปลูกป่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเที่ยวสิงห์ปาร์คกันดีกว่านะครับอยู่ไม่ไกลมากจากพื้นที่ที่เราปลูกป่ากันคือผมเพิ่งรู้นั่นแหละว่าที่สิงห์ปาร์คเนี่ยเขาก็มีฟาร์มเมลอนด้วยดูครั้งแรกผมก็งงเลยว่าเฮ้ยทำไมถุงดินเล็กขนาดนี้เขาปลูกลูกเมลอนได้ใหญ่ขนาดนี้นะผมก็เลยเดาว่าเขาน่าจะส่งปุ๋ยตามท่อน้ำหรือเปล่าอันนี้ผมก็เดาผมเลยไปถามคนที่เขาปลูกนะครับปรากฏว่าใช่จริงด้วยนะครับดินเนี่ยจะเป็นแค่วัสดุปลูกส่วนอาหารของเมลอนจริงๆเนี่ยเขาวิ่งมาตามสายเนี่ยนะครับสายเล็กๆเข้าดินเมลอนที่นี่เป็นสายพันธุ์โมโมจิและคิโมจิครับนอกจากเมลอนที่นี่เขายังปลูกผลไม้พรีเมียมอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมทองบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่มัลเบอร์รี่ข้าวโพดเพียวไวท์ฮอกไกโดและพุทราซื่อหมี่ครับจากภาพมุมสูงก็จะเห็นว่าในพื้นที่แห่งนี้เขามีไร่ชาเยอะมากๆเรียกว่าเป็นฟาร์มชาเลยทีเดียววันนี้นะครับเราเลยได้มีโอกาสมาชิมชากันเราไม่ตำสูตรก็ได้เราเลือกตำใจก็ได้ค่ะตามใจฮะนี่ลองดู1 ช้อนไปเลยพอค่ะมันลีดีกว่างงเฮ้ยมันลีกับลาเวนเดอร์เอาให้งงนี่คือจะชงมันนี้กินใช่ไหมใช่คือเขาบอกว่าให้เราเลือกเบสชาก่อนเขามีชาให้เราเลือก3แบบชาอูหลงชาอัสสัมแดงแล้วก็ชาเขียวมัดหลังจากที่เราเลือกเบสของชา3อย่างแล้วเนี่ยให้เรามาเลือกดอกไม้หรือสมุนไพรอื่นเพิ่มเติมอีก2 ช้อนก็เป็นกิจกรรมปรุงชาด้วยตัวเองครับวันนี้ผมจะเอาลาเวนเดอร์ชาสัมแล้วก็มะลิงงดอกมะลิจริงๆว่ะอันนี้ยังไงต่อนะครับที่ปิดปากถุงครับ ปิดปากถุงฮะเอาปากถุงทาบไปกับเครื่องแล้วก็กดค้างไว้ค่ะดูไฟแดงตรงหน้าดับแล้วก็ยกได้แล้วครับเฮ้ยติดเลยร้อนอ๋อใส่แก้วเลยฮะโชว์น้ำแรกนี่เราต้องล้างประเภทฝุ่นอะไรออกฮะน้ำแรกล้างก่อนน้ำ2 กินดูสิสีเป็นยังไงสีเป็นไงครับกลิ่นมันไม่ได้แรงขนาดตอนแห้ง
รู้สึกว่าตอนแห้งกลิ่นของดอกไม้จะแรงกว่านี้กลิ่นชาคือแรงมากเลยกลิ่นชาคือกบแรงสุดๆอาจจะเป็นเพราะว่าผมเลือกไอตัวชาอัสสัมก็ได้อาจจะแรงที่สุดในบรรดา3ชาที่เขามีให้อันนี้ของคุณเลือกอะไรฮะ ผมไม่เลือกชาครับ ผมเอาดอกลาเวนเดอร์มาใส่น้ำร้อน ทริปนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าการทำธุรกิจในยุคนี้ต่างจากยุคก่อนโดยสิ้นเชิงเลยในอดีตเราก็แค่ผลิตสินค้าที่เราคิดว่าลูกค้าเราชอบสินค้าเราดีแต่ในปัจจุบันการผลิตสินค้าอะไรบางอย่างเราคงต้องคำนึงถึงผลกระทบที่มันมีต่อโลกใบนี้ด้วยผมได้เรียนรู้จากพี่ๆหลายคนในทริปนี้ครับว่าการปลูกป่าไม่ใช่ว่าจะเอาต้นไม้อะไรมาลงก็ได้เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นมีความสามารถในการดูดคาร์บอนต่อปีที่แตกต่างกันไปและถึงแม้ว่าเราจะคัดสายพันธุ์ที่ถูกต้องมาแล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันจะรอดนะยังต้องมีการมาดูแลและตัดแต่งต้นไม้ตามความเหมาะสมของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อให้ได้ป่าที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการดึงคาร์บอนจากชั้นบรรยากาศครับว้าลึกซึ้งโอเค very good